ค่ะถ้าใครพร้อมแล้วลุกขึ้นยืนได้เลยนะคะแล้วก็มาทำท่าจีบหงายแบบนี้ค่ะผู้ปกครองสามารถรำไปพร้อมๆกับเด็กๆได้เลยนะ